It's a beautiful house.
380ค่ะชมพู
มาเราไปกินข้าวบ้านเลย แต่ว่าเราอ่ะใช้ไฟ เ
โซนเซ็นทรัลมันมาจับที่โซนในเส้นตรงนี้หมดมันมาทำวันก่อนที่อ่านข่าวอาจารย์เนี่ยทำไมเซ็นทรัลตรงนี้มันจะเป็นอะไรตรงนี้จริงๆก็มันเป็นที่ตรงที่มันเข้าไปหมด ตรงเนี้ยมีอาหาร
แยกออกมาเลย แยกมาเลย ถ้าครบก็ ฝ่ายเวลาต้องส่งเรื่องก่อน No, volverá.
ว่าวันนี้ก็มี แม่ยางร้อยแรงเลยหน้าไปเลย ซาร่าจะเปิดคอมนะ
ได้ไหมไงมาไง 1,100ได้เต็มที่เลยครับพี่โลกกว่านี้ไม่ได้เลย หรือค่อยไปสวัสดีครับก่อนได้นะครับ บ้านยังไม่หน่อยขนมปังลูกเกดมันมาไม่เอาแล้วหนูมาเถอะปังพิเศษโอไม่มานะโอมาก็นั่งคุยอยู่เลยเรียบร้อย พี่เป้าแล้วขายไม่ดี โอ้พี่จะไปอกหัก ได้อะไรไม่เรื่องนี้ปวดหัวอยู่นะแล้วตอนบ่ายเขาก็มีคิวจะทำอาหารเยอะแยะ ไปนอกไปด่าเขาด้วยเล็ก กลับมาแล้วดีแล้ววันนี้ไม่ได้แวะตลาดไม่แวะอะไรเลย วันนี้อาการแย่กว่า มาของเมื่อวานนะ เพราะว่าดูจากสินค้าทางโครงการแล้ว ได้เนี่ยต้องไปอีกค่ะก็2 ใบก็150 3 ใบก็200นี่มันมาลูกเล็ก ไก่ไส้จ้านมกล้วยนมตาลทองข้าวเหนียวสังขยาหน้าตาเติมไม่หมดเลยค่ะ ขอบคุณครับขนาดนะจ๊ะพี่ปีขอบคุณนะครับ
พาพี่เลยให้พาพี่ป้องไปหาหมอดีกว่าไปโรงพยาบาลหรือจะไปหาที่ไหนฮัลโหลฟรีนี่ฟรีไอ้เก็บอยู่โอเคมาเลยฟรีอร่อยต่างชาติกินฟรีคนท้องกินฟรีนี่ฟรีไอ้เก็บอยู่เวลคัมทูไทยแลนด์ฟรีอร่อยหนูกินปลาแล้วขนมไอ้ถ่ายเลยเขาก็ได้มากินฟรีเยอะไอ้กิฟต์ยูเวลคัมทูไทยแลนด์คนไทยเราใจดีเอาเลยอร่อยตอนเที่ยงแถวแน่นเลยอ้าวอร่อยจริงอ้าวฟรีอร่อยจริง น้ำตาระเบิดนะ นั่นแหละหนูนักเรียนมาเนี่ยลูกนักเรียนกินฟรีมาเร็วหนูมาเร็วกินปลากายหนูฟรีอยากกินปลานะลูกที่น้องขายวันพฤหัสน่ะที่นู่นเวลา
How many of you? Three, please. Presenting for basic one. 20ได้ Satisfied please to represent. Thank you. Welcome. Wala ka doon sa side nila. Ara ka ba? Maano ka lang. View. 2 minutes. Masaka lang. Ang view. Sige. Kual. La Marge. 1.5. Discora. Flying. Ang speed mo, ang speed. 120. Masuk na minum 30 per minute. Macam ko lang kasi taas na niyo. Kan we gewoon 2 minuten per minuut en ja. Speed na. Speed na. Kada sikon. Ay, ari pa, Trish, ang speed. Trish. Bogop lang mo. Ang halang sa speed. Dasig per minute. Gabaw na ta. Oo. Pain speed. Ja, goed. Ayan, Per hour ka na sige. Ito bang kasi? Ang sir, ang per hour na sige, wait per minute niyo. Selfie ka rin. Oh, 16. Wala mo sa video. Video ang ganda siguro. 65 floor lang, 66. Ano yun? Pati tsura ko sa mirror. Ay, God, sakit ang sa lumbar. Oo. Welcome to 25th floor นะคะ
ayuda, ayuda. ที่ตรงนั้นเลยแขนก็ได้Photo stand behind the chair, please. Okay. Ở mặt cao nó lấy mà. Ở mặt cao lấy mà chụp xuống nó buồn chậm. Ở mặt cao. Photo stand outside นะคะ stand outside please. Behind the chair นะคะ only. Gissa, 3. Could you take one of us? Так, сейчас попробуем. Нормально. Я chủ nhân rồi ấy. Chứ bạn nhớ xin bạn gọi luôn. Mira, esto es esto. Esto es poco. Esto es poco. Esto es poco.